ตัวอยากดับทูกินอะไรเนี่ยบอกวันนี้เนี่ยเลี้ยงเองจริงปะแต่กินแล้วที่มึงกินไหวกูปรับนะเหมือนบุฟเฟ่จริงเหรอไปหาตัวมากินกาแฟก่อนไอ้ตัวเอาอะไรถามดีๆถามอัปเดตตัวคะเอาอะไรครับเขินเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนๆมาจูทุกคนนะครับนี่เป็นเทปเทศกาลแห่งความรักนะฮะเทปนี้บอกเลยว่าผมต้องมาพร้อมกับคู่เดทของผมนะครับต้องเกริ่นกันว่าเป็นจูบแรกไหมวะเป็นจูบแรกไหมวะคิดกันนะใช่เฮ้ยจูบแรกของมัดจุธาวุฒิเป็นจูบแรกในวงการของผมที่ผมแบบมีเลิฟซีนด้วยซึ่งคงเดากันถูกแล้วแหละ นี่กำลังเดินทางไปรับเขาอยู่นะฮะคนนี้ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับล่าสุดเนี่ยเขามาเม้นใน IG ผมคิดถึงพี่เมื่อไหร่จะเจออันนี้แล้วก็เอาใจเขาหน่อยโดยการนัดมาเดทในวันวาเลนไทน์เลยนะครับนี่เขารออยู่หน้าร้านนวดนี่ร้านนวดปิดอยู่ช่วงนี้แน่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มาร์คสวัสดีครับสวัสดีครับหลายคนคงเดาถูกอยู่แล้วว่าคือน้องตัวที่ผมจะพามาเดทวันนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยโควิดกำลังแพร่ระบาดเราก็เลยแบบว่าจะเดทแบบ new normal ก็คือเดทกันในรถใช่ไหมใช่แล้วก็เดี๋ยวจะพาตัวเนี่ยไป drive to คือไม่ได้พาไปเลี้ยงที่ร้านอาหารนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบบ drive to ไปเรื่อยๆตัวอยาก drive to กินอะไรเนี่ยบอกวันนี้เนี่ยเลี้ยงเองจริงปะแต่กินแล้วที่มึงกินไหวกูปรับนะเหมือนบุฟเฟ่จริงเหรอเอาหน้าหยวนๆหน่อยเป็นไงบ้างตัวนี่เอาจริงไม่เจอกันนานไม่เจอกันนานมากคือเที่ยวไปเที่ยวมาตามงานจริงไม่เคยได้คุยไม่เคยได้นัดอะไรกันนี้คือนี่รู้สึกผิดด้วยเพราะว่าไม่ได้ไปงานรับปริญญาตัวซึ่งผ่านมาปีนึงแล้วงี้ถามถึงความเป็นไปก่อนช่วงนี้เป็นไงบ้างชีวิตตอนนี้ก็มีแผนจะทำ YouTube เหมือนกันมี YouTube เหมือนกันแต่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าเป็นอะไรแล้วก็นั่งทำ develop plan project พวกธุรกิจอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาเป็นหนุ่มนักธุรกิจถ้าใครติดตามเขาอยู่แบบมีร้านปิ้งย่างอะไรว่าไปปิ้งย่างมีชาบูมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้กระทบเยอะไหมอาหารก็ประมาณนึงเอาจริงๆไม่ประมาณนึงอ่ะร้านสาขาหนึ่งไปเปิดในห้างอยู่ในย่านที่เขามีประเด็นว่าโควิดระบาดหนักพอดีอย่าบอกนะว่าสมุทรสาครไม่พระราม2เส้นนั้นคือตอนแรกเปิดมาเดี๋ยวเราเห็นยอดทุกวันแล้วก็หูยิ้มแน่นอนสาขานี้รวยชัวร์โควิดออกมาปั๊บรายได้เหลือ1 ใน 3แต่รายจ่ายเรายังเท่าเดิมซึ่งร้านสุกี้เนี่ยก็ยังเปิดให้บริการอยู่ยังเปิดให้บริการอยู่นี้ก็เป็นแบบ delivery อะไรได้ถูกไหม delivery ได้แต่ว่าคืออย่างซอสสุกี้ยากิเราก็จะมีการฆ่าเชื้อตลอดอะไรเงี้ยครับพนักงานใส่แมสใส่ถุงมืออะไรอย่างงี้ Facebook IG แล้วก็ Line แอดนะครับแอดสล็อตตัวสล็อตนะครับแล้วก็สุกี้ยากิติดต่อกันเลยแถมหม้อไหมเวลาสั่งบ้านมีสั่งได้ครับผมหม้อด้วยหรอมีสั่งได้พี่ถามเล่นๆนะมีสั่งได้มีจริงคือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ต้องใช้หม้อนะเวลากินสุกี้ก็คือหน้าหม้ออยู่ต้มได้ว่าแล้วว่าต้องมาตับนี้ไม่มีใครเล่นตัวเองตัวไม่ค่อยกดผมเกรงใจไงเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงจะเล่นให้ยับเลยเดี๋ยวยิ่งรู้อะไรกันเยอะๆอยู่ผ่านมากันตั้งกี่ปีเราคุยเรื่องสัพเพเหระก่อนด้วยอย่าเพิ่งไปลงดีเทลนั้นอย่าบอกนะว่าตอนนี้โสดไม่มีแฟนมาปีครึ่งแล้วมั้งพี่ไหนๆก็เรามางานในช่วงวาเลนไทน์ก็เลยอยากถามเกี่ยวกับประสบการณ์วาเลนไทน์ของตัวซึ่งเคยเล่าที่ไหนไหมไม่เคยมีคนถามนี่คุณไอเป็นอะไรสมรักเฉยๆแพ้กันกลับมาเข้าเรื่องวาเลนไทน์อยากรู้แบบวาเลนไทน์ครั้งแรกในชีวิตที่จำได้เลยแต่บางอย่างมันจะเล่าไม่ได้มั้งแล้วก็เล่าเท่าที่เล่าได้อายุอะไรก่อนตอนมัธยม14ม.2 ตอนนั้นมีแฟนเป็นแฟนคนแรกแบบแอบรักเพื่อนก่อนไหมแอบรักเพื่อนแบบปิ๊งกันอ่ะเขานั่งอยู่หน้าเขาเป็นแบบเด็กตั้งใจเรียนเด็กหน้าห้องเราจีบเขาสิเราอยากไปตั้งใจเรียนข้างหน้าห้องบ้างจังก็เลยเราก็แบบไปสกิดเพื่อนคนหนึ่งสลับกันนั่งไหนได้ไหมแล้วเราก็แบบไปนั่งข้างหลังเขาแล้วตามภาษาเด็กๆไงพี่แล้วก็แบบปากกาเรียนอ่ะสกิดแล้วก็กลับมากดปากกาเปิดไปแล้วเสื้อเขาเลอะเงี้ยไม่ฝามีฝาจะไปสกิดทำไมเราอยากแกล้งเราอยากหยอกไงแล้วเขาไงไอ้ตัวไอ้บ้าเงี้ยหรอไม่ตอนแรกเขาก็รำคาญไงว่าเฮ้ยแกล้งอะไรกูวะผมว่าตอนนั้นเรายังไม่มีสเต็ปอ่ะเรายังไม่เป็นงานแต่มันจะธรรมชาตินะแต่มันจะธรรมชาติใช่แล้วก็แกล้งหยอกไปเรื่อยเสร็จปุ๊บแล้วก็พอมาถึงวาเลนไทน์นี้คือเราเป็นแฟนเขายังเป็นแฟนแล้วแล้วเราอยากจะเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์เขาด้วยกันให้ดอกไม้หรอใช่ก็ดอกไม้แบบเล็กๆดอกนึงจำได้ว่ากุหลาบซื้อขนมซื้อช็อกโกแลตให้อย่างเงี้ยมีสติ๊กเกอร์ติดให้เสื้อชุดนักเรียนอะไรเงี้ยก็เป็นเทรนด์ไปแล้วพอวาเลนไทน์ครั้งนั้นพอเราให้ดอกไม้แล้วมันเกิดแบบการพัฒนาความสัมพันธ์โมเมนต์พิเศษไหมเช่นแบบจับมือครั้งแรกไหมมีหอมแก้มอะไรกันไหมไม่มีแบบถึงขั้นนั้นเลยมันยังเด็กเลยพี่เป็นนักเรียนกันอยู่ทั้งคู่อ่ะก็คือผมก็แบบกล้ากลัวได้ไงยังไม่ขึ้นใช่ความกล้ายังไม่ขึ้นใช่ของพี่มาขึ้นปะ
อะไร ไม่ถือว่าความรักความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นไหม อ๋อก็ คิดอะไรเนี่ย วาเลนไทน์ครั้งแรกเหรอ ตอนเด็กอะ กำลังนึกอยู่ คือที่นึกนานเนี่ยไม่ใช่ว่าจำไม่ได้นะคนไหน ไม่ ก็ ใช่เราจะ มันมี ย้อ หลายคนไง เพื่อนในโรงเรียนเปล่า เพื่อนในโรงเรียนแต่สมัยตอนนั้นเรียนสามเสนไง อ๋อสามเสน แฟนคนแรกม.2 เหมือนให้ตุ๊กตาหรือเปล่าวะตุ๊กตาหมู ป่าได้เด็กหรือว่า มันไม่ใช่ป่านะคือตอนเด็กๆเงินต่อวันเราน้อยมากยิ่งม.1 ม.2ได้เงินต่อวันแบบต้องนั่งหาค่ารถเมล์หาค่าข้าวนะคือรถเมล์มันต้องต่อไงเรายอมเดินต่อแรกนะ เพื่อ ขึ้น เก็บเงินส่วนต่างไว้ ไปซื้อตุ๊กตาให้เขา ไป หรือบางที เรื่อยๆ เจอเงินตกก็ไม่คืน นะครับนักกฎหมายนะครับ ผิดกฎหมายนะครับ พี่ดอ ผิดครับ ทำไมอ่ะ เก็บของได้ไม่คืน ก็เดี๋ยววันหน้าคืนยืมไปใช้ก่อนมันช็อต ถ้าเจ้าของเขายังตามหาอยู่อันนี้พี่หลักทรัพย์เลยนะ เฮ้ย โอเคกลับมา ตัวใหญ่ไหม ตัวประมาณเนี้ย คือเข้าประตูหน้าโรงเรียนมาทุกคนอ้าอย่างเงี้ยเขินแล้วแบบเราแบบให้ต่อหน้าสาธารณชนอะไรกันปะ เหมือนจะให้ต่อหน้าเพื่อนด้วยแหละ จริงเหรอ ให้ พี่ เพื่อน ก้าวอ่ะ มันอาจจะดูแบบตลกหรืออะไรก็ตาม อืม แต่ว่าณวันนั้นเราแบบเราจริงใจกับความรู้สึกตัวเองแล้วมันก็ออกมาโอเคนะไปหาตัวมากินกาแฟก่อนไอ้ตัวเอาอะไร ถามดีๆถามอัปเดต ตัวคะเอาอะไรครับ เขินเลย ครับสวัสดีครับเอาอะไร อเมริกาโน่เวนตี้ เอาอเมริกาโน่เวนตี้ครับนี่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบเราก็ต้องเน้นไดทูนะครับเพราะว่าแบบ ใช่ ช่วงนี้มัน ล ก็ ดโอกาสสัมผัสไง ที่สั่ง ว่า ปกติกินกาแฟแบบกาแฟดำ กาแฟดำอย่างเดียว ไม่กินอะไรที่มันเป็นหวานเลย ทำไมอ่ะ รอคนมาเติมความหวานให้รอคนมาเติมความหวานให้ เที่ยววาเลนไทน์มึงขายยังไงได้ทุกขอบคุณครับ คือ new normal เราก็ต้องนี่อันหน้ามาฆ่าเชื้อหน่อย คือเนื่องจากว่าพี่พนักงานอ่ะคือไม่ได้จริงๆเขาก็ใส่ถุงมืออยู่แล้วเนาะ อืม แต่ว่า แต่เรา เพื่อ ก็ ความชัวร์เราก็ ใช่ อีก ใช่ รอบหนึ่งดีกว่า อย่างน้อยเราก็สบายใจที่เราทำเนาะ ใช่ เขาหั่นได้ด้วยวะตัวกินปะเฮ้ยอันแน่แต่เขาไม่ให้ใช้อันเดียวกันเลยดิคุยต่อเรื่องวาเลนไทน์ยังไม่จบ อยากรู้ว่าวาเลนไทน์ที่ป่าที่สุดแบบ ที่เราเปย์ที่สุดคืออะไร คือจริงๆอ่ะมันบักเลยมันไม่หาย เจ็บไม่ได้ ตรงนี้คือจริงๆตอนนั้นมันช่วงเราปี 2 ตอนนั้นเริ่มมีตังค์แล้วไงเริ่มมีรายได้แล้วเริ่มมีเงินเก็บประมาณนึงแล้วอย่างเงี้ย ก็ เรา คือ ก็จัดสรรได้ ก็เลยไม่ให้พ่อแม่ให้ผู้หญิงแทน ครับมีบ้านให้บ้านมีรถให้รถ แล้วไงต่อ ครับก็นั่นแหละพอเราเริ่มจัดสรรกันได้แล้วก็แบบบอกแม่ว่าเราขอแบ่งเงินก้อนหนึ่งเพื่อแบบซื้อของขวัญให้เขาอะไรเงี้ยจำได้ว่าตอนนั้นซื้อตุ๊กตาหมาตัวที่แบบสูง180อ่ะ โอ้โหตัวแล้วมึงเลยเหรอ ใช่คืออุ้มอ่ะก็คือแบบเต็มที่แล้วอ่ะให้แบบเพื่อนช่วยแบบเตรียมในรถอะไรเงี้ยแล้วพอเขาเปิดมาก็เห็นแบบตุ๊กตาหมาตัวใหญ่มาก คือพอให้ไปเขาก็ดีใจมากกรี๊ดเลยก็ถ้ารวมค่าอาหารค่าของก็ประมาณ เป็นหมื่น ประาณถ้าพ่อแม่เห็นนี่โดนสวนเลย ไม่เป็นไรอดีตเด็ก ผมอ่ะมันแค่เด็กๆไงใครจะไปสู้แบบหล่อสปอร์ตใจดีย่านคูบอนนะ ๆป่าสุดหรอเคยมีแบบที่รู้สึกว่ามันแบบอลังการสุดอะน่าจะปี 1 ปี 2เหมือนกันนั่นแหละมันเป็นช่วงแบบกำลังอินกับวาเลนไทน์อยู่ แต่ว่าเราเริ่มมีเงินแล้วไงทำคล้ายๆ แบบมีตุ๊กตา แล้วก็เป็นบอร์ดชาร์ตอะวางไว้ท้ายรถเป็นบอร์ดประมาณเนี้ยคล้ายๆ แบบแปะรูปแล้วเขียนข้อความแปะรูปแล้วเขียนข้อความ และทั้งหมดนั้นอะหุ้มด้วยกุหลาบประมาณ 200-300 ดอกอัดแน่น เปิดท้ายขึ้นมาปังก็เป็นกุหลาบนั่นแหละ โอ้แบบพรึบออกมาอย่าง ที่ เงี้ย ลานจอดรถแล้วคนเดินไปผ่านมาเขาไม่เห็นแล้วก็แบบมอง ชอบ คือตอนนั้นมาดูละครเยอะด้วยแหละเรารู้สึกแบบแต่เราอยากทำให้นะ คำถามเดียว ทั้งหมดนั้นเท่าไหร่ แพงค่ากุหลาบนั่นแหละจำได้ว่าก็เป็นหมื่น ผมชอบ มูลค่ามันเทียบกับความทรงจำที่อยู่ในบอร์ดเนี่ยไม่ได้หรอก แล้วทำไมเลิกเขา หอยหลอดเดี๋ยวผมไปที่อื่นพี่มีไซส์เนี่ยครับได้ทูนะครับมาแวะที่ร้านเบอร์เกอร์ครับเอานักเก็ตนะครับเอาชิคเก้นคิงเลยก็ได้ครับชุด A ของกินมาแล้วมา ผมขอไก่ทอดก่อนไก่ทอด ไก่ทอดมาคุยกันต่อระหว่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้เราเป็นผู้ให้ไปแล้วอยากรู้ว่าแบบสิ่งที่เราได้รับในวันวาเลนไทน์แล้วประทับใจที่สุดอย่างนี้ดีกว่า ไม่นานมานี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบเหมือนกำไรข้อมือเป็นลูกบัตรที่เขาทำเองอะไรเงี้ย อ๋อทำอะไรของตัวเองเลยเหรอ ใช่เขาทำให้คือของมันไม่ใช่เป็นของแพงของแบรนด์เนมหรือของใหญ่โต แต่ว่า อืม เขาแบบค่อยๆร้อยค่อยๆทำให้อะไรเงี้ยแล้วก็มีชื่อย่อเราด้วยแบบ TS อย่างเงี้ยแบบแทนตัวเซทูดคุณอ่ะคือจริงๆเรารู้สึกว่าทุกปีเขาก็ตั้งใจที่จะทำให้เราหมดใครจะซื้อของมาหรือทำของเองคือ มันก็เกิดจากความตั้งใจที่เขาทำให้เรา แล้วก็ขอบคุณมากของชิ้นที่แบบให้มาอยู่แล้วมาอีกอันนึงมีเฟลไหมมีคนหนึ่งตอนนั้นประมาณอยู่ม5ม6มั้งเขาเป็นคนโตกว่าเขาจะเรียนอยู่มหาลัยแล้วนัดไว้ว่าเดี๋ยวมาเจอกันที่เซ็นทรัลเตรียมแบบดอกไม้เตรียมอะไรไว้ให้แล้วยืนรอแล้วก็แบบให้เขาขับรถมาเห็นแล้วเราแบบยืนถือดอกไม้ถือตุ๊กตาหมีอะไรอย่างนี้อยู่ไงแต่พอเสร็จปุ๊บจำได้ว่านัดไว้ตั้งแต่เที่ยงเลยโทรไปไม่รับ ตื่นมาเซ็ตผม แบบเขินๆ ตั้งใจแหละฉีดน้ำหอม หล่อๆเลยกางเกงขาย ทารั ยาก แร้ ว ไหมทารักแร้ไหม ท้าสะอาดหมดจดแล้วปรากฏว่าคืนก่อนหน้านั้นเขาไปเที่ยวกับเพื่อน
แล้วเขาไม่ตื่น ใจมึงอ่ะมีความน้อยใจมาอยู่แล้วป่ะว่าแบบ น้อยใจเลย วันนี้ไม่น่าไปเที่ยวเลยพรุ่งนี้ก็นัดกันแต่เช้านี้ถูกป่ะ เราก็เข้าใจว่าเขาอะโตแล้วเขาน่าจะแบบไม่ได้ได้ไงแล้วปรากฏว่าเขามากี่โมงรู้ปะมาถึงเราอะ4 โมงเย็น แข็งมาก มาแบบมึนๆอะแต่ก็อ่ะเขาก็ขอโทษแล้วก็แป๊บนึง4-5 โมงเขาไปกินข้าวเย็นกันแล้วก็โอเคหาย แต่มันก็เหมือนแบบ almost fail ที่เกือบแล้วอะ เข้าใจแล้วตัวก็เป็นคนแบบมีความขี้น้อยใจนะใครทำให้ตัวน้อยใจที่สุดผมพีทต่อ เรียงเลยเนี่ยถูกแล้ว ถูกเลยพูดถึงน้อยใจจริงๆดูพี่มาเทปที่แล้วที่โทรหาแบบเพื่อนแล้วแบบถ่ายวิดีโอจากที่บ้านมาแล้วก็คิดอยู่เอ๊ะทำไมไม่มีเราวะอันนั้น เพราะผมชวน วันนี้ คุณมาเทป ได้มาออกแล้ว นี่ออกมาแน่ นี่ไงเราก็ถือว่าเราก็ไม่ได้น้อยใจกันเนี่ย แหมนี่เป็นเก็บทำกันบ้านแน่นอน เฟลของมาร์ทอะ เป็นไง ความมัธยมคือเราอ่ะจะให้ต้นไม้ที่เป็นต้นรักอ่ะเป็นดอกหัวใจอ่ะของผู้หญิงคนหนึงแต่ว่าเราก็ไปนัดดูหนังกับเขาแล้วก็กินข้าวนะแล้วเราก็ถือทั้งต้นไม้อ่ะไปดูหนังกับเขาแล้วทำเป็นไม่พูดถึงด้วยแล้วสุดท้ายก็หยิบให้แล้วจำได้ว่าพูดนี่ด้วยว่าเซอร์ไพรส์ว่าวาเลนไทน์ แห้งๆเลยนะ แล้วเขาดูแบบไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันเลยเพราะว่าเขาเห็นอะไรแล้วเลย อ๋อ นั่นแหละวันนี้เรามาเดทกันมันโอ้โหบนรถมันก็คงไม่เรียกว่าเป็นเดทอยากพาไปมุมแบบ สงบที่แบบไม่มีคนเป็นแบบเป็นสวนที่แบบเป็นเหมือนส่วนตัวแล้วก็ไปรำลึกความหลังกัน ตัวจำความทรงจำที่เราเคยไปเดทกันที่สวนสาธารณะได้ไหม ตอนไหนอะ เอามึงลืมเหรอที่ถ่ายที่สยามอ่ะจำได้ปะ จำได้แต่ตอนอยู่ที่บ้านตอนนั้นน่ะสวีทสุดละ อ๋อตัวจะจำแต่ซีนนั้นไม่ได้นะตัวก็ตัวล้วงจริงอาหารนั้นน่ะ ไม่จำได้ซีนที่เราทานอาหารกัน อ่ะ ในสวนสาธารณะเอาสวนจุฬา เดี๋ยวจะพาไปรำลึกกันหน่อยเผื่อแบบหลายคนคิดถึงจะได้แบบเอ้ย กินเลยเหรอ กิน เดี๋ยวไปรำลึกความหลังกันที่นู่นไป อ่ะที่บอกจะพามาเดทในสวนประทับใจปะ ไม่ประทับใจเสียงหนัก นี่มันมีซีนหนึ่งอย่างที่บอกอะครับ อือฮึ ในฮอร์โมนอะที่เรากินข้าวโพดด้วยกัน แต่ตอนนั้นมันเป็นเหมือนข้าวโพดต้ม แต่วันนี้ก็เลยจะชวนตัวมาทำเป็นข้าวโพดปิ้งเพราะว่าอากาศหนาวๆ ข้าวโพดปิ้งส ปิ้ง วีทกัน ข้าวโพด นะ เป็นหนึ่งในแพลนเดทวาเลนไทน์ที่จะแนะนำให้คนทำตามด้วยป่ะ ใช่ครับ อันนี้เป็น ดูแล้วก็มาปิ้งข้าวโพด เนี่ยโรแมนติกมาก ต้องซื้อเตาด้วย ต้องซื้อเตาซื้อถ่านด้วย เอาง่ายๆคือกูอยากทำแล้วก็ทำแหละ เฮ้ยหูยตัวหนาวมันหนาว มีอะไรมาจิบๆป่ะจิบ ไม่มีแต่ก่อนไม่มีแต่ก่อน ๆอ่ะกว่าถ่านจะสุกหน้าก็เกือบไหม้อ่ะไปเราปิ้งกันเลยดีกว่า ระหว่างรอเดี๋ยวคุยไปเมื่อกี้คุยวาเลนไทน์ไม่จบวันวาเลนไทน์ในฝันมีไหม คือจริงๆอะเราคิดไว้ตั้งแต่เด็กแล้ว เราอยากขอคนสักคนหนึ่งอะแต่งงานในวันวาเลนไทน์ไม่รู้ทำไมนะ มันอาจจะเป็นเพราะวันแห่งความรักมั้ง แล้วจะขอที่ไหนอะไรยังไงคิดไปไหม เคยคิดว่าแบบอยากไปมาลดีฟ เพราะตัวเองเป็นคนชอบทะเลมาก ท้องฟ้ามาลดีฟอ่ะมันจะสีแบบชมพูผสมส้มอะไรอย่างนี้เลยใช่ป่ะตอนเย็นทะเลกับฟ้ามันเหมือนเป็นแบบภาพเดียวกันเลยที่เราเคยเห็นรูปรีวิวอะนะสมมติเนี่ยเรานั่งกันอยู่2คนอย่างเงี้ยมองวิว แล้วหันมา แต่ ปุ๊บ ง เล งาน ย กันนะ ตึ๊ดขึ้นมาล อะไรอย่างเงี้ยใช่มันน่าจะโรแมนติกดีเนาะ ตอนมันที่ข้างหน้านี่เป็นทะเล ชีวิตเรานี่ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะเนาะ เที่ยวกันมันก็เยอะ อันนั้นมันเราสองคน อะไร แต่งงานกันนะ ถ้าไม่สวมไปใน3 วิจะไม่เอาแล้วนะ เฮ้ยใส่ได้เฉยเลย โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับตัวขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาวันนี้ไป้ากลับไปได้แล้วเร็ว ถอดก่อนอะไรพี่มาร์ทอะ อยากพาลูกไปฉลองวาเลนไทน์ด้วย คืออยากไปฉลองวาเลนไทน์พร้อมลูก เพราะปกติเราไปฉลองกับแฟนเรามาอยู่แล้วไงเขาเรียกอะไรลูกมันก็เหมือนเป็นแบบตัวแทนความรักของเราอย่างเงี้ยไปร่วมด้วยในวันพิเศษเนี่ยเห็นไหมลูกนอนแล้วเห็นปะ ลูกเข้าเฟรมด้วยแล้วเนี่ย ดีขึ้นไหมข้าวโพด เฮ้ยดีขึ้นนะเริ่มเหลือง เริ่มเหลือง ตอนนี้ แล้ว ฟิลเริ่มเหลืองแล้วชอบดำๆไหม แซมมาหน่อยก็ดี แล้วแต่สลับ สลับ เฮ้ยท้องฟ้าวันนี้แม่งสวยว่ะ จริงว่ะถือมึงดิ เห็นแล้วแม่ง คิดถึงตอนเล่นฮอร์โมนเลยว่ะ อยากไปนั่งมองฟ้าเหมือนตอนถ่ายกันเลยเนาะ ที่มีพี่ยงด่า เดี๋ยว เฮ้ย นี่กูกินของมึงนี่ว่ะนะ โอ้ยเอาไปเลยโควิด อะไรเนี่ยผมไม่ยงไม่ยื่นไม่กิน ไม่เหมือนเดิมแล้วเหรอ ไม่เอาแล้ว โอ้กาเปียกาก่อน
ดีมากเลยคือไม่ได้เจอตัวนานแล้วก็ตัวมีอะไรความคิด ความอ่านต่างๆที่แบบเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันแล้วก็ได้รู้มุมวันวาเลนไทน์ของตัวด้วย มันผ่านไวอะนะไม่ได้คุยแบบเรื่องจริงจังกันนาน ดีครับดีกลับมาเจอกันก็มัน เหมือนเดิม เหมือนเพื่อน เพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอกันนาน ต่างคนต่างยุ่งแล้วกลับมาเจอกัน กลับมาเจอก็เหมือนเดิม อ่ะ ครับ วันนี้ขอบคุณตัวมากส่วนใครพรุ่งนี้จะไปเดทนะครับก็เอาไอเดียเราไปใช้ได้ไปงาน ใช่ ได้ทรูอยู่บนรถแล้วก็ลากเข้าบ้านอุ้ยเราเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่แบบซื้อ ลากเข้าบ้าน ของ มาปิ้งข้าว อะไร โพ อย่างงี้ ดวันนี้ไปแล้วถ้าใครอยากให้คนไหนเนี่ยมาออกมาจูอียังไงคอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวผมจะติดต่อไปแล้วก็ชวนเขามาแน่นอนยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากที่ตามกันมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมก็ตัวไปก่อนบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ มาจูนะครับก็ยังมีคลิปอื่นๆเยอะแยะเลยที่ผมไปเจอแขกคนนู้นคนนี้ไงก็ไปดูกันได้นะจ๊ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องมีนาคมด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า